พ่อคุณแม่ผู้ปกครองเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเด็กผู้ชายต้องใส่เสื้อผ้าสีฟ้าและเด็กผู้หญิงต้องใส่เสื้อผ้าสีชมพูในเรื่องของสีกับเด็กนั้นผ่านมาหลายยุคหลายสมัยเริ่มแรกเป็นความนิยมของชาวตะวันตกในอดีตนั้นเด็กๆจะสวมชุดเสื้อผ้าสีต่างๆหลากหลายเด็กหญิงเด็กชายสวมใส่เสื้อผ้าทั้งสีฟ้าและสีชมพูเท่าๆกันแต่เนื่องจากเด็กผู้ชายสมัยก่อนจะตัวเล็กสีแดงเป็นสีที่สะท้อนความแข็งแรงและความกล้าหาญแต่เนื่องจากเป็นชุดสำหรับเด็กจึงปรับลดความร้อนแรงลงมาเป็นสีชมพูส่วนสีฟ้าเป็นสีของความอ่อนโยนนุ่มนวลจึงน่าจะเหมาะกับเด็กผู้หญิงมากกว่าในอดีตที่ผ่านมามีบทความที่ชื่อ Pink or Blue เขียนลงในวารสารว่าสีชมพูเป็นสีแห่งความเด็ดเดี่ยวและแข็งแรงกว่าเหมาะสำหรับเด็กผู้ชายส่วนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินดูบอบบางและอ่อนโยนจึงควรเป็นสีของผู้หญิงมากกว่าดังนั้นในอดีตจะเห็นผู้หญิงใส่สีน้ำเงินและผู้ชายสวมชุดสีชมพูทำงานในโรงงานในบ้านและทุกที่ในช่วงเวลานั้นแต่พอหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ความนิยมเรื่องสีก็เปลี่ยนไปอีกครั้งสีชมพูกลายเป็นสีของผู้หญิงทันทีเมื่อเดไวท์ดีไอเซนฮาวร์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาและมามีไฮเซนฮาวร์สตรีหมายเลข1ในขณะนั้นก็สวมชุดสีชมพูในวันที่สามีรับตำแหน่งด้วยเธอบอกว่าสีชมพูช่วยขับให้ผิวและดวงตาสีฟ้าของเธอสวยสะดุดตาผู้คนอีกทั้งยังเคยเปิดทำเนียบสีชมพูต้อนรับนักข่าวอีกด้วยซึ่งมามีเป็นสตรีหมายเลข1ที่ได้รับความนิยมจากประชาชนเป็นอย่างมากจากกระแสนี้เองเป็นที่มาให้นักธุรกิจในยุคนั้นนำเรื่องสีฟ้าและสีชมพูมาแบ่งเพศเด็กชายเด็กหญิงอีกครั้งซึ่งคราวนี้เองกระแสมาแรงมากกว่าเดิมเพราะแบรนด์ของเล่นของใช้เด็กหลายๆแบรนด์ก็ผลิตสินค้าโดยใช้สีเป็นตัวกำหนดเพศสำหรับเด็กเช่นบาร์บี้และซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆอย่างไรก็ตามค่านิยมที่เราคุ้นเคยกันเป็นปกติว่าผู้ชายต้องใช้สีฟ้าผู้หญิงต้องใช้สีชมพูรวมกับกิจกรรมและความชอบต่างๆที่ถูกเหมารวมว่าเป็นของเพศใดเพศหนึ่งเท่านั้นอาจฟังดูเป็นเรื่องปกติแต่ที่จริงแล้วการจำกัดกรอบของสีให้แก่ลูกน้อยนั้นนอกจากจะเป็นการจำกัดทางเลือกให้กับตัวเด็กแล้วยังให้โทษมากกว่าประโยชน์แก่ตัวเขาในอนาคตอีกด้วยดังนั้นแล้วความชอบของเด็กนั้นไม่จำเป็นต้องมีกรอบสีมากำหนดเลยเราทุกคนมีอิสระที่จะทำในสิ่งที่ชอบโดยไม่ต้องปิดบังและไม่ต้องคำนึงถึงว่าผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ใช้ไม่ใส่สีนี้กันนี่นาสำหรับเด็กเล็กอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องเพศลึกซึ้งนักแต่ช่วงวัย 5-10 ขวบจะเริ่มเข้าใจบทบาทเพศชายเพศหญิงมากขึ้นและถึงตอนนั้นลูกอาจจะไม่ได้สนใจสีฟ้าหรือสีชมพูแล้วเพราะโลกนี้ยังมีอีกหลายสีที่เขาอาจจะชื่นชอบและไม่ว่าลูกจะชอบสีไหนอะไรควรเป็นสิทธิ์ที่เขาได้เลือกเช่นเดียวกัน